อันนี้ไม่ทันนกนะคะนกก็กินหมดเลยยังดียังเหลือให้ครึ่งลูกแต่ก็นะคะความฉ่ำกินข้างในหมดเลยค่ะเสียดายจังดกดูความดกนะคะอันนี้เป็นมะเดื่อพันแบล็กเจนัวดูสิคะนี่กินไปแล้วค่ะนกกินไปแล้วคือบางทีเราก็มาไม่ทันนะคะนกก็กินไปเสียดายมากเลยนี่ค่ะความดกของพันแบล็กเจนัวหน้าปุ่มค่ะรสชาติหวานหอมนุ่มลิ้นค่ะนี่ก็เป็นอีกต้นนะคะที่นำเสนอดูความดกตั้งแต่กกเลยนะคะดูมดนะคะคือลูกนี้มันเรากินไม่ทันนะคะดูความดกมีทุกข้อนะคะต้นสูงแค่ประมาณเอวเองค่ะอันนี้เป็นพันอินคาโกนะคะลูกสุกเขาจะเป็นสีเหลืองค่ะหญ้าเราเยอะลบไปหน่อยนะคะนี่ค่ะสุกสุกแล้วค่ะสีเหลืองเทียบกับแบ็กเจนัวอินคาโกปกติอินคาโกถ้าบำรุงดีๆก็จะใหญ่กว่านี้นิดนึงนะคะแบ็กเจนัวเดี๋ยวเราจะมากินมะเดื่อฝรั่งดูค่ะ